Hi everybody, welcome back to English at Work. My name is Vic and right here with me is Hi everyone, I'm B. saying hello from San Francisco, I can see. Yes, right now it's all virtual trips for me. เที่ยวทิปใช่ไหมครับเคยใช่ได้ยินใช่ไหมค่ะที่เขาบอกพูดถึงเที่ยวทิปกันบ่อยๆเนี่ยมันเป็นลักษณะของการแบบ virtual trip หรือว่า imaginary trip ประมาณนั้นเนาะตอนนี้เราก็ต้องมโนไปว่าเราได้ไปสถานที่ต่างๆทั้งที่เราไม่สามารถเดินทางไปไหนได้ English at Work ก็เลยจะชวนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับมาเล่นสนุกกับเราในวันนี้เรามีเทสสนุกๆที่จะทำให้คุณได้รู้ว่า how good you are with English at workซึ่งเทสนี้ก็มีทั้งหมด10ข้อนะครับมาทำไปพร้อมๆกันเพื่อให้คุณได้ลองวัดระดับตัวเองดูครับว่าคุณมีความเชี่ยวชาญหรือว่ามีศัพท์สำนวนที่อยู่ในลิ้นชักของคุณที่จะหยิบออกมาใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการทำงานมากน้อยแค่ไหนนะครับวันนี้ผมเป็นคนตั้งโจทย์และบีจะเป็นตัวแทนของคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในการที่จะมาทำข้อสอบ10ข้อนี้ไปพร้อมๆกันแล้วตอนท้ายเราจะมีการวัดผลที่ด้วยนะว่าถ้าสมมติเกิดได้กี่คะแนนนั่นแสดงว่าเลเวลคุณอยู่ประมาณไหนบีพร้อมไหมครับ Are you ready I'm not sure. If I don't do well, am I not your co-host anymore, Vivek? Oh come on that's not gonna happen We'll see. I think yeah it's hard. It might be okay hard. I don't know. it's not gonna be easy ศัพท์วันนี้ Okay. สำนวนวันนี้นะครับไม่ใช่ระดับ intro ไม่ใช่ระดับแบบ easy จะเป็นระดับแบบ intermediate ขึ้นไปคิดว่านะลองมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ How good are you with English at work but you know what first of all please subscribe to our YouTube channel มีชื่อว่า KND Studio KND ก็คือคำนี้ดีนั่นเองนะครับทุกรายการในเครือของ The Standard Podcast นะครับถ้าเป็นรายการเกี่ยวกับภาษาอังกฤษหรือว่าจัดเป็นภาษาอังกฤษไม่ว่าจะเป็น full English or like half and half หรือว่าผสมกันไปนะครับก็จะอยู่ในช่องนี้ KND ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ก็ไปกดติดตามกันได้แล้วก็อย่าลืม ring that bell for notification as well เย้โอเคครับไปที่ข้อหนึ่งเลยครับ if we want to stay blank Okay. of the Blank. blank we need to up our data game Okay. So I'm guessing the objective of this game then Vivek is I try to fill in the blanks. yes Right? With the lingo, the business lingo that would work in this sentence. Okay, all right. I hope everybody is watching this on YouTube so that they can see along with us what's Yes. in front of me because it does look hard. เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีครูนะฮะมันจะมีคำใบ้ก็คือไม่ต้องเติมทั้งคำแต่ว่าเราจะให้ตัวอักษรบางตัวไว้แล้วนะครับลองไปดูใน YouTube กันได้นะครับ so once again if we want to stay blank of the blank นั่นเป็นสำนวนนะครับ we need to up our data game If we want to stay blank of blank, we need to up our data game. ประโยคนี้น่าจะหมายความว่าถ้าเราอยากจะ อยู่ที่ไหนที่ไหน อยู่ที่หนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะแบบอยากอยู่ข้างหน้าตลอดไปอะไรอย่างนี้ใช่ เราต้อง up our data game หมายความว่าเราต้องเหมือนแบบเก่งขึ้นด้าน data เนาะไม่ใช่เล่นเกมเนาะพี่บิ๊กในประโยคนี้โอเคทั้งหมดนี้จะเป็น โอเค ทั้งหมดนี้จะเป็นบริบทของการทำงานการทำธุรกิจต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นโดยความหมายแล้วเนี่ยใช่ที่บีลองวิเคราะห์มาก็คือเราต้องการจะเป็นที่หนึ่งแหละเราต้อง we want to always win we want to always be the first in our industry or in our business right so we need to up our data game so we need to do better Yes, I got สำนวน it. สำนวนอะไรที่หายไปที่น่าจะอยู่ตรงนี้ครับบี If we want to stay ahead of the pack ahead of the pack what does it mean ahead of the pack คืออยู่ข้างหน้าฝูงเนาะเหมือนเป็นหน้าสุดของฝูงนี้ก็เหมือนเป็นคนที่อยู่เหนือสุดในอินดัสทรีของเรา pack ในที่นี้มันคือฝูงแบบลองนึกถึงแบบฝูงสัตว์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นสำนวนว่าถ้าเกิดอยากจะแบบเป็นจ่าฝูงประมาณนั้นนั่นเองถูกต้อง ahead of the pack that's what we're looking for ahead of the pack ก็แปลว่า to be more successful than the competition
นั่นเองนะครับ Okay. ข้อหนึ่งถูกต้องไปที่ข้อสองครับ The competition in cosmetic business is blank blank It's one word Okay. but is joined by the hyphen in the middle มีขีดตรงกลางด้วย Okay ค่ะ ลองวิเคราะห์สิครับ I'm trying to the competition ก็คือพูดถึงการแข่งขันใช่ไหมคะการแข่งขันในเหมือนวงการเครื่องสำอางมันเป็นยังไงสิมันเป็นยังไงสิมันเป็นยังไงครับมันน่าจะมีคู่แข่งเยอะมากเลยเนาะใช่ไหมอ๋อโอเคอันนี้เดาถูก ว่าคู่แข่งเยอะใช่ โอเค You got it I think so โอเคค่ะ Let's see The competition in cosmetic business is cutthroat Correct Cutthroat ก็คือเชือดคอหอย What does it mean? It means very intense or aggressive or merciless มันคือปราศจาก mercy ก็แปลว่าความเมตตาปราณีอย่างเงี้ยหรอคะความเมตตาปราณีคือไร้ปราณีนะครับเป็นธุรกิจที่เอากันถึงตายเลยทีเดียวนั่นคือคำว่า cutthroat เวลาใช้ในการทำงานหรือว่า business หรือว่าการแข่งขันจะหมายถึงความแบบเข้มข้นรุนแรงก้าวร้าวไร้ความปราณีในการแข่งขันกันนะครับนั่นคือคำว่า cutthroat ถูกต้องข้อ2นะครับ I could also say that P Big is super cutthroat with his evaluation of his employees okay but so if you say that what would that mean ก็พี่บิ๊กแบบ merciless มาก ในการ evaluate พนักงานเนาะหรือในการแบบอันนี้บีไม่รู้นะคะอันนี้บีพูดเล่นแต่งประโยคก็คือถ้าสมมติเกิดเป็นการ cutthroat ในการ evaluate คือในการประเมินผลพนักงานก็แปลว่าไม่ใจดีมากจนเกินไปนะครับก็คือโหดเลยแหละโหดมีอะไรพูดตรงๆแล้วก็เข้มกันเลยทีเดียวนั่นคือคำว่า cutthroat นะครับไปที่ข้อ3ครับข้อ3คือ I feel like we're just flushing money blank the blank with this nonsense investment Okay I think we got a big clue in this sentence because the sentence said we're flushing something right แปลว่าอะไรครับ flushing something flushing คือเหมือนกดชักโครกอ่ะplease flush toilet after use หลายๆคนต้องเคยเห็นประโยคนี้ใช่ไหม flush toilet ก็คือกดแบบให้มันไหลลงไปในชักโครกไหลลงไปแต่นี่เขาบอกว่า flush money แล้วก็มีใบ้อีกคำหนึ่งคือ nonsense investment เนาะก็น่าจะเป็นเซนส์ของการเหมือนแบบสิ้นเปลืองเหมือนเรา flushing money เหมือนกดชักโครกให้มันหายไปค่ะสำนวนก็เลยน่าจะเป็น I feel like we're just flushing money down the drain with this nonsense investment Yay down the drain that's the correct answer down the drain ก็คือไหลลงท่อไปเลยนะครับ flush money down the drain ก็แปลง่ายๆว่าเอาเงินไปโยนทิ้งใช่กับการลงทุนใช่ค่ะหรือเราอาจจะพูดว่า you're flushing my love for you down the drain ความรักที่ฉันมีให้เธอนั้นตอนนี้โยนกดชักโครกทิ้งไปแล้วประมาณนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งสำนวนที่เอาไว้พูดกันได้นะครับไปเอาเงินไปเสียเงินไปลงทุนกับอะไรก็ไม่รู้เอาเงินไปโยนทิ้งเปล่าๆนั่นคือความหมายของประโยคนี้นะครับนั่นคือ down the drain as an idiom it means to waste something or it's something that is on the way to being lost นะครับนั่นคือความหมายของมันมาที่ข้อ4ครับปีครับ I really want to help you but my blank are blank there's nothing I can do I'm sorry เริ่มยากขึ้นสักนิดหนึ่ง I really want to help you but there's nothing I can do I'm sorry อันนี้เหมือนเป็นเซนส์ว่าอยากช่วยมากเลยแต่ช่วยไม่ได้เนาะเหมือนแบบเพราะด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างซึ่งเราพยายามหาอีเดียมมันนั้นอยู่นะคะthere's nothing I can do สรุปคืออยากช่วยแต่ช่วยไม่ได้จะลองทายคำไหนก่อนไหมน่าจะลองทายคำสุดท้ายก่อนนะคะเพราะมันเหลือตัวเดียว
ก็คือสำหรับคนที่ฟังอยู่เฉยๆโดยไม่ได้ดู YouTube นะครับก็คือมันเป็นตัว T แล้วก็ blank แล้วก็ ed สิ่งที่หายไปน่าจะเป็น น่าจะต้องเป็น consonant or I vowel ฮะ It has to be an I nothing else makes sense if I put an A or toad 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 so it's tied okay okay you got it I know you got yes I really want to help you but my hands are tied yes there's nothing I can do I'm sorry my hands are tied ก็เห็นภาพชัดๆเลยว่าถูกมัดมือเอาไว้มัดมือเอาไว้ก็คืออยากจะทำอะไรก็ทำไม่ได้เพราะถูกมัดมือเอาไว้นะครับนั่นคือความหมายของสำนวนนี้นะครับ not being able to do what you want or to help out นะครับหลายๆครั้งในการทำธุรกิจหรือในการทำงานด้วยกันมันต้อง say no ให้เป็นเนาะหรือว่าเราไม่สามารถจะทำทุกอย่างที่เราทำได้เพราะมันอาจจะมีแบบว่ามีกฎมีข้อแม้มีดีลที่ไปทำไว้แล้วหรือมีความเกรงใจหรือสารพัดเหตุผลที่จะทำให้เราไม่สามารถทำหรือช่วยใครได้นั่นคือเวลาที่คุณสามารถใช้สำนวนดีได้นะครับ my hands are tied หรือว่ามันเป็นเซนส์ของแบบเราอยากช่วยเนาะแต่ว่าเวลาพูดว่า hands are tied มันคือแบบแต่มันมีคนมามัดมือเราอยู่เราเลยช่วยไม่ได้มันเป็นเซนส์ของแบบไม่ใช่ว่าเราเองไม่อยากจะช่วยนะแต่มันมีเหตุผลอะไรบางอย่างข้างนอกที่ทำให้เราไม่สามารถจริงๆใช่เอาไว้เซโนเอาไว้เซโนนะครับเอาไว้เซโนใช่มาที่ข้อ5ครับ It's important for you to blank the blank and know your father's business well before taking over อันนี้ไม่ง่ายนะอันนี้ค่อนข้างup level ขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรเนี่ยคือคลูสพี่บิ๊กก็ไม่ค่อยช่วยจริงเหรอลองหาคลูถ้าสมมุติเกิดนี่เป็นข้อสอบลองหาคลูครับตัวที่จะใบ้ให้เรารู้ถึงคำตอบคือน่าจะเป็นคำว่าอะไรมันคือ know your father's business before taking over ใช่ไหมคะก็คือคนนี้กำลังจะพูดว่าก่อนที่ยูจะมารับแบบธุรกิจของคุณพ่อไปทำต่อเนี่ยเราต้องรู้จักธุรกิจนี้แบบดีมากก่อนนะและ something ก่อนซึ่ง something อันนั้นเนี่ยมันน่าจะหมายความคล้ายๆกันด้วยใช่ไหมคะพี่บิ๊กไอ้คำนี้กับ know your father's business well บางทีมันเป็นการแบบว่าแปลความกันและกันเนาะและเพราะฉะนั้นถูกต้องครับในที่นี้คำที่เราต้องเติมคำในช่องว่างมันคือความหมายของประโยคต่อมานั่นแหละก็คือต้องเรียนรู้ธุรกิจของคุณพ่อให้ดีซะก่อนที่จะมา take over จุด the พี่บิ๊กใช้คำว่าเรียนรู้ปะ Did you say เรียนรู้ I might have That's important clue everybody Yeah that's another clue so I think you got it Well I'm just making the dots here because you said เรียนรู้ and the word we're looking for starts with an L and ends with an N and that could be what very obvious actually that could be learn right? Yes it's learn Learn yup okay learn the what it's important for you to learn the okay learn the ropesที่ว่านี้ก็คือเชือกนั่นเองแต่ว่ามันเป็นสำนวนนะครับ learn the ropes ก็แปลว่า to learn the basics of something especially a new job Oh thank you for your clue if you didn't say the เรียนรู้ word would have been hard อย่างน้องใหม่เข้ามาในที่ทำงานรุ่นพี่ก็ต้องmake sure ว่าน้องใหม่ต้อง learn the ropes ต้องรู้ว่าที่นี่เขาทำงานกันยังไงนะครับ so you can also show them the ropes yeah that's another expression learn the ropes ก็คือเรียนรู้เบสิกของงานอะไรก็ตามทีสักอย่างหนึ่งนะครับมาครึ่งทางแล้วบีตอบถูก5เต็ม5เลยนะครับดูกันต่อไปสิว่ายากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะพี่บิ๊กน่าจะมียากขึ้นเรื่อยๆนะครับดูข้อที่6อันนี้เป็นสำนวนที่ยาวเลยนะครับtrying to find investors without a business plan is like blank the blank the blank ทุกคนค่ะพี่บิ๊กใจร้ายไปนิดนึงนะตอนนี้ค่อนข้างยาว6 คำลองแปลก่อนไหมประโยคนี้จะบอกว่าอะไร
trying to find investors without a business plan โอเคคือการหาคนที่จะมาลงทุนใช่ไหมคะก่อนที่เราจะมี business plan เนี่ยเขาน่าจะพยายามสื่อว่ามันผิดนะมันไม่ make sense เลยนะใช่ไหมนะ It's like อาจจะบ่งบอกถึงอุปมาอุปไมยนะอุปไมย analogy เหรอคะ analogy yes analogy คือการอุปมาอุปไมยเพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเป็นสำนวนหลายๆครั้งข้อสอบภาษาอังกฤษก็จะเทสว่าเรารู้สำนวนไหมสำนวนในที่นี้คือสำนวนการเปรียบเทียบนะครับอย่างที่จริงๆบ้านเราก็เยอะเนอะเหมือนกับเช่นสมมติว่ายาเช่นอะไรดีตัวอย่าง What would be a good example of analogy or สำนวนที่เราพูดกัน maybe like สุภาษิตต่างๆสุภาษิตหรือคำพังเพยต่างๆจริงบอกใบ้ดีกว่าบอกใบ้ว่าสำนวนนี้มันคล้ายๆกับสำนวนไทยที่เราจะบอกว่าไม่เห็นน้ำอย่าตัดกระบอกไม่เห็นกระรอกอย่าโกงหน้าไม้เคยได้ยินไหม This is turning to be a Thai lesson for B นะคะคล้ายๆกันก็คือไม่เห็นน้ำอย่าตัดกระบอกไม่เห็นกระรอกอย่าโกงหน้าไม้อะไรอย่างเงี้ยภาษาไทยก็จะมีการพูดเปรียบเปรยใช่ไหมครับคำตอบของคำถามข้อนี้ก็จะมีความหมายคล้ายๆกันคล้ายๆกันนะครับSo they're talking about find investors and having a business plan for your business. I think it's something to do with how it doesn't make sense. Like usually you would need a business plan before you find investors. Exactly. You're on the right track. So that means in this case, you don't even have a business plan and you want to try to find investors already. So that's what? It's messed up, right? It's messed up. You should do the other one first. Yes. So the business plan part should be before the finding investors part. Right? ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องการสำนวนบางอย่างที่จะบอกถึงสิ่งนี้พฤติกรรมนี้ขอคลูใช่ไหม Okay. Let's go to the last word. Okay. H-O จุด So that's an animal. This is an animal. Yes. H-O จุด An animal that starts with an H. Don't think too hard. Don't try to think complicated thoughts. Just think of anything that starts with H-O and is an animal that you're very used to. You see them all the time. But I think in movies, I guess, not in real life. Animal we see all the time in movies. A horse. A horse. Yes. A horse? It's a horse. เป็นสำนวนที่เกี่ยวข้องกับม้าครับเกี่ยวข้องกับม้าOkay. And maybe you want to try to figure out the first word of the expression because I already give you the ing. So obviously that's a verb, right? What do you think is that missing 3 letters? P something. So I'm gonna throw random words. Petting. Oh yeah, that makes sense because you can pet the horse, Petting right? The horse. Pet the horse. That doesn't make sense in this context. No, but it's not petting. It's very close. Okay. It's the T-T-I-N-G. So. Oh, T-T. Pudding. Pudding, yes. Pudding something the horse. Okay. So, we were saying that this sentence doesn't make sense because it's out of order, right? You should have a business plan before you find investors. There you go. That's another word. Yeah. Before, right? Yes. Before the horse. Yes. So, pushing the something before the horse. The cart? Putting the cart before the horse. That's the correct answer. If you didn't give me those clues, how could I guess? มันเป็นสำนวนว่าปกติม้าต้องลากรถใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นรถมันต้องมาหลังม้าแต่ตอนนี้มันเหมือนกับเราเอารถหรือเอาเกวียนไปวางไว้หน้าม้า It's in the wrong order.
in the wrong order ใช่คือจริงๆเราควรจะมี business plan ก่อนแล้วค่อยไปหานักลงทุนแต่ตอนนี้ business plan ก็ยังไม่มีจะไปหานักลงทุนแล้ว it's like putting the cart before the horse you do or think about things in wrong order that's the meaning of this expression This one's hard. I It's don't hard. really use this expression, to be honest. But now I will. This is a good expression. Like you can see the analogy very clearly. Yay. Put the cart before the horse. I think Okay. this is the hardest one in these 10 Really? questions, I think. Yeah. Why you put it halfway? Just to throw you off a little bit. Oh, Okay, number no. 7. Number 7, our team just hit new high in sales. That means we just blank the blank. The target will be set higher for everyone. Okay. Our team just hit new high in sales. เพิ่งได้เหมือนตัวเลขยอดขายที่สูงที่สุดในประวัติการของเรา ใช่ถูกต้องไม่เคยขายได้เท่านี้มาก่อนนั่นคือ hit new high That means something. That means we just okay, and then the target will be set higher for everyone. Yes. So we hit a high, and now the target is gonna be higher for everyone else. That means we just blank the blank. Raise the bar. Raise the bar. That's easy, huh? Much easier than the last one. ประโยคนี้ก็คือแปลว่าเนื่องจากพอทีมเราเนี่ยขายได้จำนวนเท่านี้มาก่อน New High สมมติว่าไม่เคยขายได้100 ล้านเลยเราขายได้100 ล้านแล้วนี่คือ New High ใช่ไหมครับนั่นคือเราได้ยกมาตรฐานการขายของทุกทีมขึ้นมาหมดแล้วคือเฮ้ยมันมีคนขาย100 ล้านได้แล้วแสดงว่าต่อไปนี้100 ล้านไม่ใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้แล้วนะทุกคนจะต้องถูกยก target ขึ้นมาหมดเพราะฉะนั้นคำว่า raise the bar มันเป็นสำนวนที่แปลว่า to set standards new standards or expectations higher You could also say somebody lowered the bar as well. Okay. Right? So the opposite, right? The opposite, yeah, to lower the standards or, to lower the standards or expectations. Yeah. So, but you want to raise the bar if you want to be like the leader of your industry, Yes. right? And everybody is like chasing after you. They're like, they have to follow you now. เหมือนยกมีนนะคะ ใช่ยกมาตรฐานใหม่แบบสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันต้องพูดกัน100 ล้านแล้วเว้ย10 ล้านไม่ใช่แล้วประมาณนั้นนะครับค่ะโหดเนาะโหดคัดโตรดนะครับ Okay, let's go to the question number 8 we had to blank with that supplier our company have zero tolerance for bribery So we had to do something with our supplier. That supplier. Yeah, with that supplier because our company have zero tolerance for bribery. ก็คือบริษัทเราเนี่ยไม่โอเคกับการโกงเราจะไม่ทนหรือการให้สินบนใช่ไหมคะ bribery คือสินบนใช่แล้วสำนวน have zero tolerance for something มันคือ can you explain that like what would that mean zero tolerance คือเหมือนยอมทนอย่างนี้ป่ะคะใช่ครับzero ก็คือแบบ0เราจะไม่โอเคกับสิ่งนี้เลยหรือเราจะไม่ทำสิ่งนี้เลยอย่างนี้ป่ะคะโดยสิ้นเชิงแม้แต่แบบ 0.1 ก็ไม่โอเคอย่างสมมติในกรณีนี้ก็คือบริษัทเราจะไม่ทนต่อการติดสินบนแม้แต่นิดเดียวก็คือต่อให้ติดสินบน1 บาทก็ไม่โอเคนะไม่ใช่ว่าต้องพูดกันเป็นแสนเป็นล้านเนี่ย1 บาทก็ไม่โอเคติดสินบนเรื่องเล็กที่สุดก็ไม่โอเคนั่นคือ have zero tolerance for something เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่เราต้องอะไรสักอย่างกับ e-supplier เจ้านี้ครับน่าจะเป็นแบบเราเขาคงมาแบบมาให้สินบนเราหรืออะไรประมาณนี้ป่ะคะเราก็เลยแบบไล่เขาไปหรือเราก็เลยแบบ end the relationship with them Exactly end the relationship ต้องเลิกคบแล้วต้องเลิกคบกับซัพพลายเออร์เจ้านี้แล้วOkay
So if you end a relationship, you sever ties. Exactly sever ties โดยsever what does it mean Sever is to break, to cut. Yeah, so to break something. ใช่ sever แปลว่าตัดทิ้งใช่ไหมครับ ตัดทิ้ง แล้ว ties what does tie mean like ties is like it could also mean stuff like a relationship, right? Like you can say you have ties with each other, so you have a relationship with each other. tie มันแปลว่าผูกถูกไหมครับมันคือผูกติดกันไว้มันคือความผูกพันมันคือ ties เพราะฉะนั้นเรา sever ties ก็คือเราตัดสัมพันธ์นั่นเองto sever ties means to end a relationship นะครับ Exactly บางครั้งในการทำงานเราก็ต้องเลือกคบแบบคู่ค้าใช่ไหมว่าคู่ค้าคนนี้ดีหรือเพราะบางทีคู่ค้าไม่ได้ว่าต้องเป็นพวกเดียวกันเสมอไปนะบางทีเรามีมาตรฐานในเรื่องจริยธรรมในเรื่องโกในเรื่องอะไรที่มันต่างกันอยู่เป็นคู่ค้าก็ไม่เวิร์กนะครับในขณะเดียวกันคนที่เป็นคู่แข่งของเราเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เราอาจจะต้องคบไว้เพื่อกระตุ้นกันเพื่อแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกเนาะว่าเราจะผูกสัมพันธ์กับใครตัดสัมพันธ์กับใครเช่นเดียวกัน I think also if you say sever ties it gives you a feeling that you end the relationship like in its entirety. So no more contact, no more like anything. You don't want to be associated with them ever again. So it has a very connotation is like very final, like a very all ties are gone. มีความไม่เผาผีเลยละกันประมาณนั้น หรือว่าถ้าสมมติเกิดเป็นแฟนเก่าถ้า sever ties แปลว่าลบ account ทั้งหมดในโซเชียลมีเดีย unfollow ให้หมดไม่ติดต่อลบ message ทิ้งแบบนั่นคือ sever ties อย่างสิ้นเชิงไม่ไปเจอไม่ไปเฉียดนะครับนั่นคือ sever ties นะครับโอเค number 9 he basically blank my blank I didn't want to do this at all Okay you didn't want to do this at all ก็คือไม่อยากทำเลยแต่เขาคงมา force เราใช่ไหมคะforceคำว่า force คือบังคับซึ่งใช่ครับมันคือความหมายของสำนวนนี้เลยครับ He forced me so what did he do to me he basically something that means force I did not want to do this at all he my A well I mean what could that be Do you really want me to say it? Well, it's not my ass. I can tell you for sure. It's not? Okay. It's not. So what else? Well, if it's not ass, but arm, it's a part of your body's arm. Okay. So he basically twisted my arm. ถูกต้องครับนี่คือคำตอบนะครับ twisted my arm twist arm แปลว่า twist คือบิดใช่ไหมครับบิดใช่ค่ะบิดแขนบิดแขนลองนึกภาพเวลาตำรวจไปจับผู้ร้ายแล้วต้องแบบบิดแขนเข้ามาอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยก็คือเหมือนกับแบบ you have to force someone to do something that they don't want to ชอบคำแปลของอันนี้มากเลยจำไม่ได้แล้วว่าเอามาจาก dictionary เจ้าไหนนะครับเขาบอกว่า twist arm แปลว่า to get someone to do what you want by making it difficult for them to refuse they will be in pain you'll be in if pain they refuse you'll suffer the consequence of not doing what I want นั่นคือ twist arm นะครับ so it's kind of like the Thai มัดมือชกอย่างนี้ป่ะคะเหมือนแบบบังคับมัดมือเราชกใช่บังคับให้ทำอะไรต่อมีอะไรนะครับบางครั้งใน business เราต้องทำการ twist arm กันเหมือนกันเนาะ หัวหน้าอาจจะต้อง twist arm ลูกน้องเพื่อให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดเราแบบจะโหวตกันตลอดเวลาว่าอยากทำหรือเปล่าถ้าไม่อยากทำไม่ต้องทำก็ได้เนี่ย business คงอาจจะไม่ได้ไปไหนใช่ไหมบางครั้งก็ต้องบังคับกันบ้างหรือว่าบางทีเราก็ต้องใช้การ twist arm กับบริษัทคู่ค้าคู่แข่งอะไรอย่างนี้เพื่อให้เราได้ result อย่างที่เราต้องการ
Well, that's the cruelty of the business world. Yeah. Right? You are cutthroat again, PB. cutthroat อีกแล้วนะครับ ลองจำสำนวนนี้ไว้ใช้กัน twist arm นะครับแปลว่าบังคับนั่นเอง มาที่ข้อสุดท้ายครับนี่บีแบบ 9 out of 9 you're doing great. Ooh. Yay. So number 10, let's see if you can do this one too. Our international expansion plan is still blank in the blank. Nobody knows what's going to happen for sure. Our international expansion plan โอเคก็คือประโยคที่สอง nobody knows what's gonna happen for sure คือไม่มีใครรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะกับแผนการ go inter ของพวกเรา ถูกต้องก็คือ international การ expansion plan ขยายไปสู่แบบนานาประเทศexpand ก็คือขยายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นหลายๆครั้งข้อสอบก็จะบอกใบ้แบบนี้แหละมันจะมีการบอกใบ้เสมอหาให้เจอในที่นี้ก็คือ nobody knows what's gonna happen for sure that's the clue ก็คือยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันมีความแบบยังแบบฟุ้งๆยังงงๆอยู่ใช่ไหมคะถูกต้องครับยังฟุ้งๆงงๆยังไม่มีอะไรแน่นอนไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนั่นคือ I'm looking at the first word yeahใช่ไหมคะซึ่งน่าจะเดาง่ายสุดเพราะมันเป็นแค่2ตัวใช่มันคือ you แล้วก็ blank เนาะใช่ you แล้วก็ blank ก็น่าจะคิดได้แค่คำว่า up that's correct up in the what in the air up in the air ถูกต้องครับนั่นคือสำนวนที่หายไปในประโยคนี้นะครับคำว่า up in the air ก็แปลว่าอย่างลอยอยู่ในอากาศใช่ก็ลองนึกถึงอะไรที่มันยังไม่ถูกจับมาลงดินเลยอ่ะมันยังฟุ้งอยู่ในอากาศใช่ไหมยังไม่ถูกเขียนลงมาในกระดาษยังไม่เอาลงดินก็คือมันยังฟุ้งอยู่ undecided or uncertain นะครับยังไม่ได้ถูกตัดสินใจว่าจะเอายังไงแน่แล้วก็ยังไม่มีความแน่นอนนั่นคือความหมายของ up in the air so 10 out of 10 for me เย้ว้าวเย้ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้เท่าไหร่กันบ้างครับมาดูกันถ้าสมมุติเกิดได้9ถึง10คะแนน that means you're super fluent excellent work everyone ถ้าสมมุติเกิดได้7ถึง8เนี่ยก็จะหมายถึงว่า well you're great but you can do better just use more English to get even better เพราะว่าผมเชื่อว่าสำนวนในวันนี้อาจจะไม่ได้ถึงขนาดไม่เคยเห็นเลยในชีวิตเพียงแต่ว่าพอจะใช้จริงเนี่ยมันแค่นึกไม่ออกเพราะมันไม่ได้ใช้บ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเกิดเราใช้บ่อยๆเห็นบ่อยๆฟังบ่อยๆดูบ่อยๆมันจะลอยมาเข้าหัวเราแล้วมันก็จะวนเวียนอยู่ในหัวเราเรื่อยๆเราจะหยิบมาใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเกิดได้5ถึง6คะแนน that means you're already better than most people ว่าไหมบีถ้าสมมุติเกิดได้สักครึ่งหนึ่งเกินครึ่งหนึ่งขึ้นมาเนี่ยเรารู้สึกว่าคุณเก่งกว่าคนทั่วไปแล้วเนาะใช่เพราะเมื่อกี้ก็ยากเหมือนกันนะคะพี่บิ๊กคือถ้าไม่ได้หินไม่ได้คลูสต่างๆก็ยากเหมือนกันค่ะแล้วก็เป็นสำนวนที่ตอนนี้เราอาจจะยังไม่ค่อยได้ใช้กันเนาะแต่รู้สึกว่ามันจะทำให้มันมีสีสันมากขึ้นเยอะเลยเวลาเราเอาไปพูดคุยในที่ทำงานครับคนทั่วไปน่าจะได้ประมาณ 2-4 คะแนนนะครับนั่นคือคนส่วนใหญ่ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดยิ่งได้เห็นบ่อยๆได้ยินได้ฟังบ่อยๆเนี่ยมันจะยิ่งคล่องขึ้นเราจะนึกออกว่ามันมีคำนี้อยู่นะครับแต่ถ้าสมมุติเกิดคุณไม่ได้สักคะแนนหนึ่งเลยหรือว่าได้แค่คะแนนเดียวข่าวดีก็คือหลังจากดูคลิปวิดีโอตัวนี้แล้วหรือว่าฟังเอพิโซดนี้แล้วนะครับคุณจะได้อย่างน้อย10สำนวนที่จะเอาไปใช้ได้เลยทันทีนะครับSo that concludes our test for your proficiency in English at work, right? Yes. Or maybe what we could call English at work lingo. Yeah มันเป็นแบบสำนวนที่เอาไว้ใช้ในเรื่องการทำงานหรือว่าธุรกิจได้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองเทสตัวเองดูเราจะหาเทสแบบนี้มาให้เรื่อยๆเพราะว่าการเรียนรู้ผ่านการพยายามทำข้อสอบพยายามหาความหมายพยายามหาคลูเนี่ยมันเป็นการเรียนรู้ที่ดีแล้วก็สนุกมากๆเลยนะครับเห็นด้วยหรือเปล่าใครได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างใครพลาดข้อไหนนะครับคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอตัวนี้นะครับหรือว่าอาจจะมีคนที่อยากจะให้เราอธิบายเพิ่มเติมข้อไหน
ก็ได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราจะไปพิมพ์อธิบายเพิ่มเอาไว้ให้นะครับและนั่นก็คือ English at Work ประจำวันนี้ครับขอบคุณมากๆที่ติดตามแล้วก็อยากจะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าวันนี้เราได้คำอะไรไปบ้างคำที่หนึ่งครับ ahead of the pack แปลว่า to be more successful than the competition คำที่สอง cutthroat very intense aggressive merciless competition คำที่สามครับ down the drain to waste something or on the way to being lost คำที่สี่ครับ hands are tied not being able to do what you want or to help out คำที่ห้าครับ learn the ropes learn the basics of a new job คำที่หกครับ put the cart before the horse do or think about things in the wrong order number 7 raise the bar to set standards or expectations higher คำที่8นะครับ sever ties end a relationship คำที่9ครับ twist arm get someone to do what you want by making it difficult for them to refuse และคำสุดท้ายครับ up in the air undecided or uncertain เย้นั่นก็คือ10คำที่มาฝากกันในวันนี้สำหรับ English at Work เอพิโซดนี้นะครับเราอยากจะขอบคุณก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะครับสำหรับคุณผู้ฟังที่ติดตามรายการของเรานะครับบน Apple Podcast because right now we are at number 2 you guys oh my god so great ขอบคุณมากๆครับจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าบ้าคลั่งเรื่องแบบแรงแบบตัวเลขอันดับแต่ว่า this would mean more people can find our show and we want as many people as possible to listen to our show because we know we are putting out good stuff that is useful for you guys right เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะให้มีคนเจอรายการเราเยอะๆนะครับตอนนี้อันดับของเราอยู่ที่อันดับ2ที่ Apple Podcast แล้วก็ใน Spotify we're still climbing I think we're still climbing we're at number 30 something at the moment and we will keep trying we will keep climbing all right we'll keep doing great jobs you guys and that's because you deserve it. You deserve great content, especially for you to help with your work, to help you work better, and to help you be more proficient and and get better at English at work, especially. ครับอีกอันนึงที่อยากจะฝากย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดเจอคอนเทนต์เราบน YouTube นั่นคือ channel ใหม่ของเราแล้วนะครับเราไม่ได้โพสต์คอนเทนต์ใหม่ๆวิดีโอใหม่ๆที่channel ของ The Standard Podcast แล้วเพราะว่าตอนนี้เราแยกออกมาเป็นอีกหนึ่งช่องชื่อว่า KND Studio KND ก็คือคำดีๆครับจะเป็นคอนเทนต์ทั้งหมดของ The Standard Podcast ที่ว่าด้วยเรื่องของภาษาอังกฤษนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ภาษาอังกฤษหรือว่าจัดรายการเป็นภาษาอังกฤษก็ตามทีนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการคำนี้ดีคำนี้จี English at Work we need to talk หรือว่าอีกหลายรายการที่เราจะนำมาเสนอให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันนะครับเพราะฉะนั้นฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง notification เอาไว้ด้วยนะครับ